นิสสันอันเมร่า 1.2 e เกียร์ออโต้คันนี้รถปีคศ 2019 นะคะราคาเปิดขายเพียงแค่ 199,000 บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนงวดแค่เดือนละ 3,300 บาทตลอดอายุสัญญา 7 ปี 84 งวดเลยนะคะสำหรับนิสสันอันเมร่าคันนี้จะเป็นสีขาวเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมตัวกุญแจคันนี้จะเป็นกุญแจรีโมทแล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของภายในคันนี้จะคุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย3ก้านพวงมาลัยพาวเวอร์แอร์แบ็กคู่หน้าแบบนี้เลยเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน2ล้อนะคะและในส่วนของคันนี้นะบอกเลยว่ารถสวยเดิมโรงงานมากๆใครที่อยากได้รถเก๋งผ่อนไม่แพงเกียร์ออโต้นะคะบีแนะนำคันนี้เลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากเข้ามาชมรถที่หน้าร้านหรืออยากเข้ามาทดลองขับสามารถเข้ามาได้เลยนะคะที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์สาขาสำนักงานใหญ่อยู่บ้านน้ำพ้าอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะหรือโทรสายด่วน 0812386699 ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ